สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is Easy by ยายาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการในการปักใบไม้นะคะมีทั้งหมด8วิธีนะคะใบไม้ใบเดียวสามารถออกแบบในการปักได้ตั้งหลากหลายนะคะซึ่งจริงๆวิธีการในการปักก็มีมากกว่า8วิธีนะคะแต่ผู้ทำนำมาเสนอแค่8วิธีก่อนนะคะสำหรับใครนะคะเข้ามาชมใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์มีการปักผ้าด้วยมือนะคะมีการเย็บผ้าด้วยมือนะคะผู้สอนวิธีปักนะคะสำหรับตัวรูปแบบของตัวใบไม้เนี่ยมีให้เลือกดาวน์โหลดมากมายนะคะตามอินเทอร์เน็ตนะคะตัวรูปแบบเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะเราก็เลือกวิธีในการปักใบไม้ได้หลากหลายนะคะเอาไปผสมผสานให้เหมาะสมกับตัวใบไม้แต่ละชนิดนะคะ